ประตูเหล็กใครที่บอกว่าอยากให้ชิ้นไหนเป็นเหล็กนะครับคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวเราจะทำรถคันนี้เป็นเหล็กข้อดีของการเป็นเหล็กตรงไหนบ้างพี่ เบาแข็งแรงทำสีก็สวยนะครับประตูเป็นเหล็กแก้มเป็นเหล็กพอมาทำสีกันชนปุ๊บมันจะแบบไม่ค่อยเงางามเหมือนเหล็กอ่ะผมก็เลยบอกว่าอยากได้เป็นงานเหล็กทั้งคันเลยนะครับคันนี้นะฮะเป็นช่างรุ่นเก่าแต่แบบทำงานแบบเก่าๆอ่ะทั้งเก่าทั้งเก่าครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่3นะครับที่ซื้อเหล็กแผ่นมาเคาะนะครับผมเป็นประตูนะครับเป็นประตูเหล็กนี่เป็นประตูเหล็กนะอันนี้เราต้องบอกไว้ก่อนนะเพิ่งได้10%นะครับผม10%นะใช้เวลาอยู่วันนี้วันที่3 วันครูเขาบอกว่าเพิ่งได้10%เห็นไหมเนี่ยมันจะอุ้มๆไหมอุ้มๆไหมตรงเดิมเลยนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้ยังไม่ใช่นะต้องดูก่อนต้องจัดก่อนยังไม่ได้จัดตรงนะอันนี้คือเอาเปลือกเดิมเป็นแบบเปลือกเดิมเป็นแบบนะครับอันนี้คือเปลือกนอกเดี๋ยวเราจะทำโครงในก่อนโครงในเสร็จปั๊บแล้วก็ไปประสานกันนะครับให้เป็นประตูนะครับก็จะกลายเป็นประตูเหล็กใครที่บอกว่าอยากให้ชิ้นไหนเป็นเหล็กนะครับคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวเราจะทำรถคันนี้เป็นเหล็กหลายๆชิ้นเลยนะครับแต่ที่ผมมองๆก็น่าจะมีเปลือกหลังอีกคู่หนึ่งทำนี้เสร็จทำนี้ต่ออันนี้ต่อเลยนะครับทีนี้ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับผมชิ้นนี้เป็นเหล็กชิ้นนี้เป็นเหล็กข้อดีของการเป็นเหล็กตรงไหนบ้างพี่ เบาแข็งแรงทำสีก็สวยนะครับก็ชอบแต่งานไฟเบอร์ถามว่าทำสีสวยไหมผมว่ามันยังสู้เหล็กไม่ได้อะนะครับงานทำสีอ่ะหลายคนอาจจะเคยเห็นนะพวกพลาสติกพวกไฟเบอร์อย่างเงี้ยเวลาทำสีมันจะไม่ค่อยสวยแต่ถ้าเจองานเหล็กเด็เห็นไหมรถที่เป็นบอดี้เหล็กเห็นปะอย่างพวกกันชนรถเคยเห็นไหมสีมันจะต่างกันสมมติว่าตัวรถเป็นเหล็กประตูเป็นเหล็กแก้มเป็นเหล็กพอมาทำสีกันชนปุ๊บมันจะแบบไม่ค่อยเงางามเหมือนเหล็กอ่ะผมก็เลยบอกว่าอยากได้เป็นงานเหล็กทั้งคันเลยนะครับคันนี้นะฮะก็ขอติดตามผลงานด้วยนะครับช่างไทยนะครับแล้วช่างแก่ด้วยดิคนนี้นะอายุมากแล้วด้วยนะครับเก่านะครับเป็นช่างเก่าประสบการณ์นะครับผมเก่ากับเก่าไม่เหมือนกันนะเหมือนกันปะไม่เหมือนพี่ เนี่ยเป็นช่างรุ่นเก่าแต่แบบทำงานแบบเก่าอ่ะทั้งเก่าทั้งเก่าทั้งเก่านะครับฝากติดตามผลงานแกด้วยนะครับลุงจำลอง เออแค่ฟังชื่อดิจำลองอ่ะคิดดูดิจำลองอ่ะนี่ฝากผลงานลุงด้วยนะครับลุงจำลองนะครับทำให้ผมนะครับในประตูเหล็กแล้วก็เปลือกท้ายเหล็กแล้วก็ชิ้นนี้เป็นเหล็กนะครับอาจจะเป็นเหล็กทั้งคันเลยก็ได้นะครับผมก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมกิตติ์เลสซิ่งขอบคุณมากครับสวัสดีครับ